พอวันหนึ่งเราจบปริญญาตรีเนี่ยแม่ยายกับตาลอยมาเลยว่าโอ้ทำไมเขาไม่อยู่ในวันที่เราสำเร็จแล้วชีวิตมันนิดเดียวชีวิตมันแค่แบบแค่เราตื่นมาแล้วยังหายใจถูกต้องเราก็ต้องไปต่อคือผมอยากยิ้มอะแต่ตอนนั้นมันยิ้มไม่ได้แบบหมายถึงว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรเป็นสู้หน้าเขาอะเขามองว่าถ้านัดเข้าสู่วงการแสดงเขาพูดอะไรกับน้องคะเขาแค่บอกว่านัทจะทำไม่ได้ครับพี่ออฟนัทจะทำไม่ได้เขาบอกว่านัททำไม่ได้นัทไม่เหมาะกับตรงนี้หรอกนัทบอกไม่ได้คุยกับเขามา3 ปีแล้วเคยมีสักนิดไหมคะที่จะบอกว่าพ่อเขามาอยู่ในโปรเจกต์นี้แล้วนะไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไม่รู้ว่าจะทำได้ดีอย่างที่ป๋าแบบเคยคาดหวังไว้หรือเปล่า Boys Journey ภารกิจพิชิตใจวันนี้มีความพิเศษสุดๆเพราะแขกรับเชิญที่จะมาทำภารกิจกับหนุ่มๆนั่นคือพี่อ้อยและพี่ชอตนั่นเองโดยภารกิจในวันนี้คือหนุ่มๆทั้ง12คนจะต้องออกมาเล่าเรื่องราวของตัวเองกับพี่อ้อยและพี่ชอตในโจทย์ที่ว่าพี่อ้อยพี่ชอตตัวต่อตัวกับทุกเรื่องที่ค้างคาใจไปดูกันว่าหนุ่มๆแต่ละคนเขามีเรื่องอะไรในชีวิตบ้างที่ยังรู้สึกค้างคาใจและอยากจะปรึกษาแบบตัวต่อตัวกับพี่อ้อยและพี่ชอตนี่มาถึงอีกหนึ่งภารกิจค่ะพี่ชอตค่ะดูเป็นภารกิจที่หนักหนาอยู่สำหรับพวกเราจริงค่ะคือพี่อ้อยพี่ชอตตัวต่อตัวไม่คิดว่าจะต้องตัวต่อตัว12 คนนะคะคุณพี่คะแต่วันนี้น่าจะได้คุยกันในมุมลึกๆของ12 คนนะมาทำความรู้จักกับเด็กๆจากโปรเจกต์พิทเบฟค่ะที่เป็นเรื่องราวความรู้สึกลึกๆค่ะซึ่งต้องเป็นแบบอาจารย์อ้อยแล้วแหละว้ายอาจารย์ไม่ขนาดนั้นดูทุกคนสีหน้าแววตาดูมีคำถามนะคะแต่พี่ไม่ให้ถามนะคะพี่ถามเองค่ะเอางี้ในฐานะที่พี่ชอตอาจจะอยู่กับน้องๆมานานพอสมควรละพี่อ้อยเพิ่งมาเจอพี่อ้อยอยากจะคุยกับใครเป็นคนแรกให้พี่อ้อยเป็นคนตัดสินใจเลือกเชิญค่ะมีบางคนถึงขั้นหลบตาทีเดียวเชียวไมเคิลละกันโอ้พี่อ้อยสวัสดีพี่อ้อยพี่ชอตครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมรู้เลยพี่อ้อยเลือกจากอะไรเลือกจากอะไรคะอาจจะเพราะหน้าตาจริงเหรออาจจะจากหน้าตาอ๋อหรอใช่ไหมครับพี่ว่าเดาผิดแล้วล่ะเดาผิดรอเล่นตกรอบเลยยังอยู่ก็ดูสิ12 คนหน้าตาแต่ละคนเลือกยากจะตายไม่คือเลือกจากไมเคิลเพราะว่าได้ข่าวว่าไมเคิลเป็นคนที่ชอบทำให้ทุกคนเฮฮามีความสุขหัวเราะนั่นเป็นสิ่งที่ผมทำเป็นประจำจริงเหรอคะใช่ครับแล้วทำไมถึงคิดว่าเราอยากจะต้องทำให้คนอื่นเขาเฮฮาหรือสนุกสำหรับผมง่ายๆเลยคือผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตแบบว่ามีความสุขเป็นสัดส่วนใหญ่แล้วมุมผมคือผมจะมีความสุขเวลาที่เห็นรอยยิ้มคนอื่นหรือเห็นคนอื่นหัวเราะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเสพติดเลยแล้วไม่ชอบมากเคยมีความทุกข์บ้างไหมคะมีครับพี่ชอตทุกข์เยอะด้วยจริงเหรอคือแต่ความทุกข์ที่เรามีอ่ะด้วยนิสัยส่วนตัวเราจะไม่ค่อยให้ใครรู้จะเป็นคนที่ผมเป็นคนไม่สเปรดเนกาทีฟไปให้คนอื่นถ้าเกิดว่าไม่ใกล้ชิดจริงๆหรือว่าแบบไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ยึดโยงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างถ้าเป็นแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเราสามารถโยนโพซิทีฟใส่กันได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยผมจะชอบสิ่งที่เป็นโพซิทีฟแล้วถ้ามีโอกาสที่เราจะได้พูดถึงความรู้สึกของเราเองในเรื่องความทุกข์ของเราเองมันก็จะพูดเรื่องอะไรจริงๆมันจะมีวันนี้ยากมากร้องไห้ครั้งล่าสุดก็ได้ร้องไห้ปกติผมเป็นคนร้องไห้ยากค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่บวกแต่ว่ามันจะมีตั้งแต่ผมเกิดมาเลยมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ทำให้ผมแบบผมใช้คำว่าผมผมซึมเศร้าระยะหนึ่งเลยเหรอมันสามารถแม้ว่าตอนเนี้ยในวินาทีเนี้ยผมรู้สึกว่าผม move on มันมาได้แล้วแต่ว่าตอนนั้นมันยากมากทำไมเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมต้องบอกว่าผมเป็นคนที่มัธยัสถ์คือผมอะในครอบครัวเนี่ยผมจะเป็นคนที่เหมือนเป็นความหวังเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วผมก็แฮปปี้ตรงนั้นผมรู้สึกว่าเราแฮปปี้เหมือนกันเรามีความสุขมากเวลาที่เราได้ทำตามที่พ่อแม่ต้องการอะไรเงี้ยเราแฮปปี้จริงๆแล้วเราก็เป็นคนเราก็จะเก็บความฝันของผมง่ายๆเลยครับความฝันของผมคือแค่อยากให้พ่อแม่มีความสุขในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ให้มากที่สุดแล้วผมก็เลยตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่ทุกครั้งที่เขียนความฝันเวลาที่เขียนพารากราฟเขียนเอเซ่อะไรเงี้ยความฝันของคุณคืออะไรของผมง่ายๆให้พ่อแม่มีความสุขผมอยากมีบ้านผมอยากให้พ่อแม่ผมเกษียณแบบว่าพักผ่อนแล้วเรามีความสุขมากเลยเราก็ทำตามความฝันมาตลอดค่อยๆไม่เครียดผมเป็นคนไม่เครียดคือทำแบบแฮปปี้มันมีอยู่ประมาณช่วงปีที่แล้ว 1-2 ปีที่แล้วมันเป็นช่วงโควิดแล้วใช้คำว่ามันจะมีพวกวงการลงทุนต่างๆมากมายเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพวกเหรียญตอนนั้นผมเข้าไปในวงการนั้นค่อนข้างลึกแล้วใช้คำว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมสูญเสียทุกสิ่งด้วยความอะไรคะด้วยความอยากได้เงินเอาไปให้พ่อแม่อย่างเงี้ยหรอเป็นส่วนใหญ่เหมือนพอเรามีผมคิดว่าพอเรามีวิลลิ่งที่จะอยากจะให้ฝันมันได้ไวที่สุดแล้วเรารู้สึกว่ามันมีเวในตอนนั้นนะครับอยากให้มันเป็นทางลัดใช่เรารู้สึกมันไปได้เราเชื่อแบบนั้นในตอนนั้นจนสุดท้ายอ่ะเราสูญเสียทุกเหลือศูนย์เลยเหรอติดลบด้วยครับแล้วยังไงคะแล้วหลังจากนั้นเราจะทำยังไงต่อล่ะหลังจากนั้นเนี่ยผมต้องบอกพ่อแม่ผมยังไม่รู้เลยกำลังจะถามพอดีเลยพ่อแม่ผมทุกวันนี้พ่อแม่ผมก็ยังไม่รู้ค่ะผมยังทำตัวเหมือนเดิมเพราะว่าผมรับไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขาต้องเสียใจคือเขาเสียผมไม่รู้เขาอาจจะไม่เสียใจผมไม่รู้ผมไม่กล้าแต่ไมเคิลระวังอันหนึ่งนะพี่อ้อยค่อนข้างห่วงเพราะไมเคิลคิดถึงแต่ความสุขของคนอื่นนะจนตอนนี้ไมเคิลลืมไปเลยว่าตัวเองมีความสุขกับอะไรพี่เข้าใจลูกทุกคนนะอยากให้พ่อแม่มีความสุขทุกคนแต่บางทีไมเคิลไม่ได้ถามเขาเลยอะความสุขของเขาอาจจะไม่ได้อยากมีบ้านก็ได้นะความสุขของเขาอยากเห็นน้องมีความสุขแล้วในวันที่น้องทุกข์ขนาดนี้แล้วพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขตลอดเวลาแล้วน้องร้องไห้กับใครอะผมชอบร้องไห้คนเดียวร้องไห้คนเดียวเวลาผมเครียดผมจะชอบอยู่คนเดียวตั้งแต่เด็กมีเพื่อนสักคนที่น้องสามารถอ่อนแอต่อหน้าเขาได้ไหมคะในบางโมเมนต์ในจังหวะที่ถูกมีครับมีแต่ตัวผมเองที่เป็นคนที่ถ้าเลือกได้เราจะหลีกเลี่ยงเหมือนผมแค่มองว่าไม่รู้ว่าผมใครจะช่วยผมได้ค่ะนั่นแหละคือเหตุผลข้อที่พี่อ้อยเลือกไมเคิลก่อนคนแรกเพราะคนที่ชอบทำให้คนอื่นมีความสุขบางทีเราทุกข์อ่ะพี่อ้อยพูดในรายการบ่อยมากคือตอนที่ตัวเองอยากทำให้คนอื่นหัวเราะเสียงดังอ่ะตอนร้องไห้เสียงดังฟังอยู่คนเดียวอ่ะวันนี้น้องจะยิ้มเต็มหัวใจได้ยังไงในเมื่อน้องรู้ว่าพ่อแม่รู้ไหมว่าผมเจออะไรมาบ้างนั่นเองช่วงเวลาที่มันเจ็บหนักที่สุดน้องผ่านตรงช่วงนั้นมายังไงอะคะผมโชคดีที่ผมใช้ว่ามันยากมากเพราะว่าผมก็ใช้คำว่าผมก็ขุกอยู่ในห้องเหมือนคนที่ไม่มีกระติกกระใจจะอยู่แต่ผมไม่เคยอยากฆ่าตัวตายนะผมเชื่อว่าชีวิตมันมีค่าแต่ผมเครียดแล้วเราไม่รู้จะพูดกับใครได้แล้วก็เลยทำให้เราก็เก็บตัวค่อยๆให้เวลามันเยียวยาแล้วก็โชคดีที่ผมมีอินคัมคือแม้ว่าผมจะเงินไม่มีหรือว่ามันจะติดลบแต่ว่าเราสามารถที่จะหมุนได้ใช้คำว่าหมุนได้เราสามารถที่จะพอที่จะรันต่อได้นะครับผมก็ใช้เวลาอยู่ผมประมาณ2 เดือนที่ผมแทบไม่คุยกับใครเลยไม่ติดต่อผมแทบไม่เจอหน้าพ่อแม่เลยผมหนีผมว่าเพราะมันเศร้าที่สุดในช็อตที่หลายครั้งในช่วงนั้นแม่เขาสังเกตเราออกปกติเราเป็นคนยิ้มโอ้ล่าเริงเขาก็แบบลูกทำไมเดี๋ยวนี้แบบไม่ยิ้มให้แม่เลยไม่นี่เลยอย่างเงี้ยคือผมอยากยิ้มอะแต่ตอนนั้นมันยิ้มไม่ได้แบบหมายถึงว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรเป็นสู้หน้าเขาอะไม่เลยไมเคิลจำไว้ไมเคิลคือลูกคนหนึ่งพ่อแม่ไม่ได้อยากเห็นพาร์ทมีความสุขของน้องอย่างเดียวนะแม้แต่เพื่อนที่นั่งอยู่ตรงนี้พี่ก็ไม่เชื่อหรอกว่า
เขาอยากจะเห็นแต่ไมเคิลยิ้มอย่างเดียวแต่เขาอยากเห็นว่าวันที่ไมเคิลเสียใจและร้องไห้ไมเคิลหันไปและเขาสามารถแตะตัวน้องได้จบมันคือแค่นี้เพราะนั้นไมเคิลไม่จำเป็นต้องพยายามมีความสุขในวันที่ตัวเองทุกข์นะเนาะคือเท่านั้นแหละอันนึงพี่อ้อยกลัวว่าพ่อแม่อาจจะมองว่าทำไมไมเคิลดูไม่ค่อยอยากคุยกับพ่อแม่กลัวเขาจะตีไปอีกมุมนึงหนูเข้าใจปะทำไมวันนี้ลูกของพ่อกับแม่ดูหนีจังเลยทำไมไม่อยากคุยกับพ่อแม่ล่ะในขณะที่เราอะปัญหาของเราคืออันนี้ค่ะถ้าเกิดเรามองในมุมท่านอาจจะอยากได้ลูกคนเดิมที่ไม่ต้องสดใสก็ได้แต่แบบแม่อยากกอดจังเลยกอดก็ได้นะคุยก็ได้เท่านั้นเองพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องอ่ะใช่ป่ะพ่อแม่ทุกคนอยากรู้เรื่องราวของลูกนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเวลาที่เราอ่อนแอค่ะพี่อ้อยพูดเสมอเลยอะเวลาที่เราอยากจะเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอแผลมันจะใหญ่กว่าเดิมเนาะนะคะวันนี้มีอะไรอยากพูดกับคุณพ่อคุณแม่บ้างต้องบอกว่าอย่างเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมจริงๆผมอยากขอโทษถ้าจะเป็นสิ่งที่ในชีวิตเนี่ยผมอยากจะขอโทษผมอยากขอโทษพ่อแม่ผมนี่แหละครอบครัวผมมีพี่ชายด้วยคนหนึ่งผมรักครอบครัวผมมากผมอยากขอโทษที่ผมอาจจะในวันอย่างวันนั้นผมทำพลาดไปแล้วผมไม่ได้สื่อสารผมไม่ได้บอกแล้วผมก็ทำตัวเปลี่ยนไปผมคิดว่าเขาคงเป็นทุกข์เหมือนกันใช่ใช่พี่ว่าตอนนั้นผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าผมอยากบอกว่าขอโทษแล้วผมก็จะพยายามมีความสุขให้มันมากขึ้นแล้วก็อย่างทุกวันนี้ผมแม้ว่าเรื่องผมจะไม่ได้เล่าให้พ่อแม่ฟังนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ผมก็สามารถที่จะrecovery มาได้เยอะแล้วเลยครับอยากให้เขาว่าไม่ต้องเครียดถ้าได้รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่ต้องเครียดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมสู้ได้เพราะว่าแต่หลังจากที่ผมแยกไป2 เดือนเนี่ยสิ่งที่ผมได้มามันคือชีวิตมันนิดเดียวชีวิตมันแค่แบบแค่เราตื่นมาแล้วยังหายใจถูกต้องเราก็ต้องไปต่อค่ะแค่อย่ายอมแพ้ไม่ก็อย่าลืมนะทุกคนไม่ได้อยากเห็นน้องมีความสุขอย่างเดียวทุกบ้างก็ได้ไม่เห็นแปลกเลยไม่งั้นน้ำตาจะใช้ทำอะไรลูกตื่นเช้าขึ้นมาหรือแม้กระทั่งอุแวแรกก็ร้องไห้แล้วอะแล้วจะกลัวอะไรกับการร้องไห้ในวันนี้นะคะใช้ชีวิตไปตามธรรมชาตินะคะอยากหัวเราะก็หัวเราะอยากร้องไห้ก็ร้องไห้ไม่เห็นจำเป็นเลยที่คนเราต้องหัวเราะตลอดเวลามันผิดธรรมชาติใช่ถ้าโปรเจกต์พีทเบสประสบความสำเร็จที่สุดหันไปบอกพ่อแม่ว่าอะไรดีคะผมต้องบอกว่าคือผมอะแม้แต่ตอนที่ผมได้งานเริ่มคุยเริ่มเข้ามาผมยังไม่กล้าบอกพ่อแม่ผมคิดกลัวเขาว่าจะแบบถึงเราไม่รู้ว่าเราอะกลัวเขาผิดหวังใช่ครับกลัวว่าเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวไหนอะลูกนี่แล้วเราแบบเฮ้ยแม่มันดุผมเราไม่อยากเขาเสียใจคือเราเป็นคนแบบนี้เลยวันนี้ผมต้องบอกว่าสำหรับผมนะโปรเจกต์เดฟผมมีความสุขมากแล้วแม่ผมก็รู้แล้วด้วยว่าดูแล้วแม่ผมดีใจมากแม่ผมชอบพี่อ้อยพี่ชอตมากชอบมากเลยผมก็แบบเนี่ยวันนี้ผมได้ทำงานกับพี่ชอตพี่เอสเขายิ้มมีความสุขมากเขาดีใจผมเป็นความสุขนี่เป็นความสุขของผมมากๆเลยผมก็อยากบอกพ่อแม่ว่าผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ผมจะมีความสุขจะยิ้มมากขึ้นคงจะอยากจะนะครับในครั้งหน้าถ้ามีอะไรผมก็คงอยากจะบอกเขาใช่ครับทุกบ้างก็ได้เพื่อนๆก็อยากเห็นในมุมนี้เหมือนกันคนเราไม่มีใครมีความสุขตลอดเวลานะยินดีที่ได้คุยกับไมเคิลค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยโอ้ my god สบายใจขึ้นมาที่ได้พูดเหมือนผมนั่งปุ๊บโดนต้องมนต์สะกดบางอย่างเก้าอี้ไฟฟ้าจริงๆเขาผมก็ขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมได้พูดออกมายินดีค่ะรู้สึกโล่งขึ้นหวังว่าจะสบายใจขึ้นนะโอเคขอบคุณครับไม่ก็อยากฟังเรื่องราวของเพื่อนคนไหนเอาละให้ไมเคิลเป็นคนเลือกมาผมขอสบสายตาผู้คุณก่อนผมขอเป็นอเลิร์แล้วกันครับผมมาเลยเชิญจ้ะ
อะไรกันคะยังไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะคำถามแรกเลยก็ต้องถามว่าทำไมถึงรู้สึกกับเรื่องราวของเพื่อนมากขนาดนี้เบนมีอะไรในใจก็คงเป็นเรื่องครอบครัวครับเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่ทำให้เบนรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มันคือครอบครัวเป็นครอบครัวที่แบบเมื่อก่อนไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่แล้วก็ต่างคนต่างทำงานต่างมีหน้าที่ของกันและกันค่ะแล้วเบนมีพี่น้องกี่คนคะเนี่ยเป็นลูกคนเดียวครับลูกคนเดียวเลยค่ะแสดงว่าในบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันหมดเลยไหมคะอยู่ด้วยกันหมดเลยครับค่ะด้วยความเป็นลูกคนเดียวด้วยอ่ะทำไมถึงยังไม่ค่อยได้คุยกันอีกอะคะไม่ใช่แค่คุยกับพ่อแม่ครับส่วนของตายายอย่างเงี้ยก็คุยกันน้อยอะไรมีคุณตาคุณยายอยู่ด้วยใช่ครับแต่ตอนนี้ท่านเสียแล้วอันนี้ย้อนกลับไปเมื่อก่อนอะไรเงี้ยทำให้ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกขึ้นมาเป็นพิเศษมันกระแทกจุดของเราอะไรเงี้ยลองมองย้อนกลับไปทำไมเราถึงไม่ได้คุยกันเยอะตอนนั้นทำไมเราถึงมีความสุขไม่มากพอนะโมเมนต์นั้นตั้งแต่ตากับยายอยู่อะไรเงี้ยพ่อกับแม่เมื่อก่อนทำงานเป็นโรงงานเป็นนิคมอะไรที่ลำพูนเช้ามาตื่นก็ไปทำงานดึกมาก็กลับมาพักผ่อนก็ด้วยความเป็นเราเด็กเราต้องการความอบอุ่นเป็นพิเศษสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกคนเดียวจังหวะตรงนั้นเบนอายุสักเท่าไหร่คะประมาณป.5 เป็นต้นไปสัก10 ขวบอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงให้เราอยู่กับตากับยายแต่ตากับยายก็ผูกพันกันมากๆครับเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดความอบอุ่นกับพ่อกับแม่ตากับยายเติมเต็มให้เราได้มีความสุขได้มีอย่างที่ใครหลายๆคนมีได้มีอย่างที่เราต้องการอยากที่จะมีเบนรู้สึกขนาดนั้นแต่ทำไมถึงไม่ค่อยคุยคะแปลกค่ะก็บางทีเรารู้สึกแบบเป็นคนที่ชอบเก็บไว้คนเดียวรู้สึกอะไรก็ไม่ค่อยคุยกับใครเคยร้องขอไหมคะไม่เคยร้องขอพ่อแม่มีเวลาให้ผมหน่อยหรือพาไปเที่ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยร้องขอจากอะไรจากท่านเลยผมคิดว่าเขาคงรักเราแต่เขายังต้องการทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่ก่อนเขาต้องการที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูเราหาหลายๆอย่างอะไรที่เราอยากได้เขาก็ต้องหามาให้เราไม่ได้เป็นครอบครัวที่รวยมากๆเราเป็นไม่ได้ถึงกับจนเลยแต่เราเป็นครอบครัวกลางๆที่ค่อนข้างที่จะพยายามเอาง่ายๆอยากได้ดีในส่วนของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยเราเห็นความพยายามของพ่อแม่ว่าเขาอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเขาไม่อยากเป็นแค่พนักงานโรงงานเราเห็นตั้งแต่วันแรกที่เขาพยายามก่อร่างสร้างตัวให้เขาได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองเขาพยายามอย่างมากเลยนะที่เขาอยากที่จะมีอะไรเป็นของตัวเองแต่สิ่งที่เราขาดไปคือการให้เวลาซึ่งกันและกันเนาะค่ะตากับยายล่ะคะในตอนที่เขาเลี้ยงดูเราอะค่ะเขาบอกอะไรแบบนี้บ้างไหมคะเช่นพ่อแม่อาจจะไม่มีเวลานะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นพิเศษคือวันหนึ่งนอนกลางคืนนอนอยู่ด้วยกันยายเขาพูดขึ้นมาว่าอยากเห็นหนูรับปริญญาจังนะอยากเห็นหนูทำสำเร็จตามที่หนูฝันเราด้วยเด็กวัย10 ขวบครับเราคือเราอยากทำให้เขาเห็นมากๆค่ะตอนนั้นยายรู้ไหมคะว่าเบนฝันอะไรไว้ยายไม่รู้ครับเพราะว่าเรายังคิดไม่ออกว่าเราจะเรียนอะไรดีเราจะทำยังไงให้เขาภูมิใจยายน่ารักเนาะคือพี่เคยเห็นคนเยอะมากค่ะต้องเป็นอย่างนี้สิต้องเป็นอย่างนั้นสิแต่ยายบอกว่าไม่อะไรเลยอยากให้หนูเป็นอย่างที่หนูฝันได้สำเร็จคืออยากเห็นเรารับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพอวันหนึ่งเราจบปริญญาตรีเนี่ยหน้ายายกับตาลอยมาเลยว่าทำไมเขาไม่อยู่
ในวันที่เราสำเร็จแล้วตากับยายจากไปก่อนยายโดนรถชนตาเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายก็ไม่ทันได้เขาเห็นทำให้เขารู้สึกว่าเราทำเพื่อเขามากๆเราอยากตอบแทนเขาในวันที่เราทำทุกอย่างสเตเบิลแล้วในวันที่คุณตาคุณยายป่วยอะค่ะเบนได้อยู่ตรงนั้นไหมคะวันที่ยายเสียเบนไม่ได้อยู่ด้วยครับวันนั้นเบนไปเรียนพิเศษพอไปเรียนเสร็จตอนเย็นกลับมาเบนงงเลยว่าทำไมคนมาอยู่บ้านเบนเต็มเลยไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือครับผมก็เลยใช้วิธีว่ามีเงินอยู่5 บาทในกระเป๋ากางเกงเดินไปหน้าปากซอยหมู่บ้านหยอดเหรียญตู้โทรศัพท์สาธารณะโทรหาพ่อกับแม่ว่าทำไมคนเต็มบ้านเราเลยเกิดอะไรขึ้นพ่อกับแม่ก็บอกว่ายายเสียแล้วยายโดนรถชนอะไรผมรู้สึกว่าทำไมเราไม่อยู่กับตากับยายวันนั้นทำไมเราถึงคือมันคิดอยู่ในหัวตลอดแล้วจริงๆนะเบนก็ไม่รู้นี่ค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตเรามันสั้นนะที่ว่าความเจ็บปวดอันนี้เพราะเบนโทษตัวเองเบนวันนี้นะไม่มีอะไรเรียงตามลำดับวัยเลยไม่ได้บอกว่าวัยไหนเกิดก่อนต้องไปก่อนด้วยนะคะมันมีหลายสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พอยายจากไปตรงนั้นแป๊บหนึ่งคราวนี้เหลือตาคนเดียววันนั้นที่ยายจากไปเรามีบทเรียนในการที่รู้สึกว่าเราต้องดูแลเหลือและให้เวลาตาให้เต็มที่ไหมคะหลังจากนั้นตาก็ทำให้เบนไม่ขาดตกบกพร่องเลยก็คือเรื่องการศึกษาตาให้การศึกษาสำหรับเบนมากๆตาพยายามจ่ายค่าเทอมให้เพราะตารู้สึกว่าการศึกษาจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอดคือวันหนึ่งพอเราหาเงินได้อะไรเงี้ยเขาก็เดี๋ยวตาจ่ายให้เดี๋ยวตาออกให้เดี๋ยวตาทำทุกอย่างให้ไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ให้ในสิ่งที่เขาพยายามทำให้เราในเรื่องของการศึกษาก็พยายามให้เต็มที่จนตอนนี้เรียนปริญญาโทก็รู้สึกว่าก็เรียนไปเรื่อยๆเพื่อตัวเราแล้วก็เพื่อตากับยายด้วยค่ะในวันที่คุณตาป่วยคราวนี้นะคะเราได้อยู่ดูแลใกล้ๆไหมเอ่ยอยู่ดูแลครับก็พยายามดูแลตัวเองแล้วก็พยายามพาตาไป follow up กับหมอเรื่อยๆแต่มันก็คนมันจะเป็นใช่มันก็หนีไม่พ้นเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้ดูแลตาอย่างใกล้ชิดเราอยู่จนวินาทีสุดท้ายที่เขาหมดลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยก็มันไม่มีคำไหนที่เราติดค้างเลยเพราะว่าเราระยะเวลาได้ทำอย่างดีที่สุดแล้วก็เขาก็มอบในสิ่งที่เขาอยากทำให้เราแล้วก็เราอย่างเรื่องการเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากในทุกวันนี้ซึ่งวันนี้เวลาที่มีคนจากเราไปค่ะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาอยู่ตรงไหนแต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณตาคุณยายยังมองเห็นเบนอยู่พี่เชื่อว่าคุณตาคุณยายคงจะภูมิใจถ้าเกิดสมมุติว่าคุณตาคุณยายมองอยู่จริงๆเบนอยากจะพูดอะไรจริงๆก็มันเกินคำบรรยายมากๆเราผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าตากับยายให้ความสุขเราคอยเติมเต็มให้กับเราในวันที่พ่อกับแม่เรายุ่งเรื่องงานพอวันหนึ่งเราทำทุกอย่างได้ตามเป้าหมายแล้วเรารู้สึกว่ามันปวดใจมากๆมันไม่ได้แค่แบบคิดถึงอย่างเดียวมันรู้สึกว่าทำไมเขาไม่อยู่เท่านี้คุณตาเห็นเป็นเรียนปริญญาโทตาคงมีความสุขมากเลยก็เงามากแล้วก็เราอยากเรียนไปเรื่อยๆถึงเราจะทำงานหนักในด้านวงการบันเทิงแต่ว่าเราคิดว่าการเรียนมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันการจากกันไปของแต่ละคนไม่มีใครอยากจากไปเนาะสำคัญสุดคือตอนที่มีเวลาอยู่ด้วยกันเราทำเต็มที่ไหมซึ่งพี่รู้สึกว่าเบนก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะวันนี้ได้เวลามากขึ้นจากคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือยังได้เวลามากขึ้นมากๆครับแล้วก็พ่อแม่ก็มีอะไรก็คอลวิดีโอกันคอยให้เวลากันตลอดครับเวลาช่วงเทศกาลเนี่ยผมก็
พยายามกลับไปตลอดนะถึงจะมีเวลาแค่วันเดียวไปกลับทำให้เต็มที่ทำให้เขาได้ใช้เวลาครอบครัวแล้วรู้สึกว่ามันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ดีมากๆเราอยากให้เวลาเขาตรงนั้นถึงแม้จะเป็นวันเดียวที่มันอาจจะน้อยแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะอยู่ได้10 ปี20 ปีหรือว่าอาจจะเป็นหลายๆปีเราไม่รู้เราหรอกว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเราค่ะมันให้แบบ2 ด้านเสมอเนาะเหรียญมี2 ด้านเสมอในวันที่เราเสียใจที่คุณตาคุณยายจากไปแต่วันนี้มันก็ทำให้เบนมองเห็นอะไรและเข้าใจชีวิตในเรื่องของการจากไปมากขึ้นแต่สิ่งที่เบนได้เลยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอสิ่งนี้เบนคิดว่ามันอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปแต่ทำให้เราได้เข้มแข็งในหลายๆเรื่องที่เราอาจจะเจอในอนาคตเบนได้บทเรียนของคุณค่าของเวลาเร็วมากนะคะในวัยนี้นะพี่เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเบนจะใช้ทุกวินาทีอย่างเต็มที่ในการดูแลคนที่เรารักและการทำงานที่เรารักด้วยไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามค่ะขอให้งานรักน้องมากๆนะคะประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณมากเลยวันนี้ขอบคุณค่ะหันไปแล้วเรื่องสิคะว่าอยากให้ใครอยากให้ใครเป็นคนต่อไปเอาเป็นนัดแล้วกันครับโอเคสุพนัทเชิญนัดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตื่นเต้นไหมนะคะเนี่ยตื่นเต้นครับน้องนัททำหน้าเหมือนถูกจับได้อยู่ตลอดเวลาเกิดอะไรขึ้นคะไม่มีอะไรเลยค่ะพี่อ้อยนะคะไหนๆมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรอยากถามเป็นพิเศษเปล่าคะจริงๆเคยดูพี่อ้อยพี่ชอตค่ะดูมาแบบเยอะมากๆตั้งแต่เวลาที่แบบตอนเด็กๆมีปัญหาเรื่องความรักอะไรเงี้ยครับก็จะชอบดูพี่อ้อยพี่ชอตก็ได้คำคมหลายๆอย่างแล้วทำได้หรือเปล่าคะคำคมที่ว่านั้นได้บ้างครับแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้แบบสามารถ move on จากเรื่องอะไรในอดีตได้แบบเร็วขึ้นมากๆครับค่ะนัทเคยทำใครอกหักปะคะส่วนมากจะโดนซะมากกว่าจริงเหรอใช่ครับค่ะแสดงว่าเป็นคนที่ move on จากเรื่องอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างยากก็ยากพอสมควรครับนัทก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีเรื่องราวของครอบครัวเหมือนกันแต่เป็นคนละมุมกับหลายๆคนที่เล่ามาพอจะรู้บ้างเนาะลองเล่าให้พี่อ้อยฟังบ้างคือยังไงอะคะคือเหมือนจริงๆเราตั้งแต่เด็กๆนะครับก็จะโดนจำกัดเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่ในกรอบตลอดเหมือนแบบเวลาที่คุณพ่อจะเป็นคนแบบบอกว่าต้องทำอันนี้นะอันนี้ทำได้อันนี้ทำให้ได้อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ชีวิตอะไรแบบนี้มาตลอดจนพอเรียนจบมหาลัยก็รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบเหมือนเป็นแนวทางชีวิตของตัวเองก็อย่างที่มาทำเป็นนักแสดงอยู่ทุกวันนี้ครับก็เป็นอะไรที่มันอาจจะเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เราทำเท่าไหร่ไม่ตรงกับฝันของพ่อแล้วพ่อฝันอยากให้นัทเป็นอะไรคะอยากให้กลับไปทำงานที่บ้านเล่นการเมืองเหมือนคุณพ่ออยากทำเล่นการเมืองค่ะเวลาคุยกันเรื่องนี้อะค่ะนัทเคยพยายามอธิบายกับคุณพ่อไหมว่าเราฝันของเรามันอาจจะต่างกันแต่ว่าอยากให้คุณพ่อเข้าใจอะไรไม่เคยเลยครับจริงเหรอด้วยความที่แบบคุณพ่อก็ใจร้อนมากแล้วนัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนใจร้อนมากๆเหมือนกันเวลาแบบมีอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเวลาคุยกันมันก็จะเป็นการปะทะกันอย่างรุนแรงเคยปะทะกันรุนแรงขนาดไหนรุนแรงก็ครั้งที่แบบรุนแรงมากๆเลยก็คงเป็นเรื่องคำพูดที่แบบอาจจะดูก้าวร้าวมั้งครับที่พูดกับเขาเหมือนนัทเคยพูดอะไรออกไปน่าเป็นเรื่องคุณแม่ครับที่บอกว่าที่แม่เป็นแบบนี้แล้วก็แบบต้องอยู่แบบนี้น่าจะเป็นพ่อขับค่ะคือพี่รู้สึกว่าก็แปลกดีต่อให้เราบอกว่าฉันมีฝันอยากเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในวงการการแสดงเนาะแต่คุณพ่อก็ฝันอยากให้น้องเข้าสู่แวดวงการเมืองแต่คุณพ่อก็ปล่อยให้เราได้เดินเข้ามาในวงการแสดงไม่ใช่หรอนัทก็ไม่ยอมก็ไม่ยอมที่จะกลับจริงก็คือดื้อแหละใช่ไหมดื้อแต่เขาก็ไม่ยื่นคำขาดใช่ไหมคะไม่ยื่นคำขาดไหมเขาไม่ยื่นคำขาดนะครับเพราะว่าล่าสุดที่เขาจะยื่นคำขาดคือ
ตอนนี้ไม่ได้คุยกันมาน่าจะสักประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้วที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยที่เขาบอกว่านัทคงจะทำไม่ได้เขามองว่าถ้านัทเข้าสู่วงการแสดงเขาพูดอะไรกับน้องคะเขาแค่บอกว่านัทจะทำไม่ได้ครับพี่อ้อยนัทจะทำไม่ได้เขาบอกว่านัททำไม่ได้นัทไม่เหมาะกับตรงนี้หรอกค่ะคุณแม่มองความฝันของน้องกับความฝันของพ่อที่แตกต่างกันยังไงบ้างคะจริงๆคุณพ่อกับคุณแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่นะครับก็คุณแม่ก็จะเป็นคนที่ซัพพอร์ตตลอดแบบไม่ว่าจะอยากทำอะไรแม่ก็คือแบบเต็มที่ไปถ้าอย่างเมื่อก่อนที่คุณแม่จะป่วยก็เวลาไปกองคุณแม่ก็ไปด้วยตลอดอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาครับตอนนี้คุณแม่ป่วยคุณแม่เป็นสโตรกครับเป็นสโตรกค่ะแล้วใครดูแลอยู่คะตอนนี้มีคนดูแลอยู่ที่บ้านครับอยู่ต่างจังหวัดความเจ็บปวดของน้องคือการที่น้องบอกว่าที่แม่ต้องป่วยแบบนี้เพราะพ่ออันนี้คือความเจ็บปวดที่น้องรู้สึกว่าไม่ควรพูดในวันที่คุณพ่อเหมือนกับปรามาสไว้อะเธอไม่มีทางสำเร็จในทางการแสดงมันเป็นคำที่บั่นทอนหรือจริงๆแล้วมันเป็นแรงผลักดันคะทั้งสองอย่างครับต้องบอกว่านะก็โตมาด้วยแบบคำพูดอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่ด้วยมั้งครับอาจจะแบบเป็นคนแบบชอบเอาชนะหน่อยๆเหมือนอย่างตอนเด็กๆก็จะชอบมีคนมาบอกว่าเล่นกีฬาไม่ได้หรอกเป็นเด็กอ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับแบบสู้เพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พอเจอคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราแบบตอนเด็กๆก็คือตั้งใจเล่นกีฬาคือแบบมุ่งมั่นเอาดีทางด้านนี้เลยจนที่สุดก็เหมือนกับตบหน้าคนที่พูดเนาะใช่ครับตอนนั้นได้เป็นนักกีฬาทีมโรงเรียนแล้วก็เป็นเยาวชนทีมชาติกีฬาสปอร์ตครับซึ่งอันเนี้ยคุณพ่อจะไม่ภูมิใจหรอคะพี่มีความรู้สึกว่าต่อให้คนเรามีความฝันที่ไม่ตรงกับความฝันที่อยากจะวางลูกไว้เป็นตรงนั้นเนี่ยแต่สิ่งที่น้องทำมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบชื่นชมอ่ะเขาได้มีการแสดงออกซึ่งความภาคภูมิใจสักนิดไหมคะในการที่นัดเป็นนัดไม่เคยพูดแสดงออกบ้างไหมคือพี่พยายามจะแบบแฟร์มากๆเลยนะคะคือไม่พูดก็ได้นะเพราะบางคนนะรู้สึกว่าการไม่พูดของเขาคือความปกติของเขาอะแต่เขามีการแสดงออกหรือมีการชื่นชมอะไรบ้างไหมคะสักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผ่านมามีอะไรสักครั้งหนึ่งไหมที่คุณพ่อแสดงความชื่นชมในสิ่งที่นัททำน่าจะเป็นตอนที่เรียนจบมาครับค่ะคุณพ่อบอกว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่มาแต่ว่าณโมเมนต์ตอนนั้นคือสำหรับนัทมันเหมือนคุณพ่ออยู่มุมหนึ่งแล้วคุณแม่อยู่มุมหนึ่งอันนั้นคือวันรับปริญญาวันรับปริญญาของนัทแล้วนัทต้องเดินเพื่อไปถ่ายรูปมุมหนึ่งสลับไปสลับมาค่ะอย่างนี้อยู่ตลอดแต่ท่านก็มาแต่เขาก็มาค่ะในตอนที่ได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์พิทเวฟแล้วในใจคิดว่าอะไรบ้างคะคิดว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้เขาได้เห็นแล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสครั้งที่สำคัญมากๆที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้รับโอกาสแบบนี้อีกไหมด้วยครับค่ะนัทบอกไม่ได้คุยกับเขามา3 ปีแล้วเคยมีสักนิดไหมคะที่จะบอกว่าพ่อเขามาอยู่ในโปรเจกต์นี้แล้วนะพี่ว่าพ่อน่าจะได้ดูรายการของเราวันนี้อยู่พี่เข้าใจว่าผู้ใหญ่บางคนนะคะเนอะพี่ชอตเนอะเราก็ฟังคนมาเยอะนะคะเรื่องของการแสดงออกเขามีมาตรฐานของเขาอยู่ตามปกติว่าเขาคืออย่างเงี้ยเขาเป็นแบบนี้ตลอดแต่แค่บางทีเขาอ่อนลงนิดนึงนะเขารู้สึกเลยว่าเขาฝืนความเป็นตัวเองมากอะแต่ไอการฝืนของเขาว่าคือเขาก็แสดงการยอมรับของเราแล้วพี่เลยรู้สึกว่าการไม่พูดกัน3 ปีบางทีอะเขาก็เข้าทางไม่ถูกอะนัดพี่อ้อยว่าเคยคิดอยากจะแบบโทรศัพท์หรือส่งข้อความหรืออะไรไปบ้างไหมคะเคยคิดในวันที่ประสบความสำเร็จแล้วจริงๆครับวันที่ประสบความสำเร็จแล้วจริงๆในความหมายของนัทคือวันไหนล่ะคือความสำเร็จในชีวิตอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะว่าคนเรามันก็สำเร็จไปในแต่ละวันไปเรื่อยๆมันจะต้องสำเร็จยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่จะถึงวันที่ทำให้เรารู้สึกว่าบอกเขาแล้วมันถึงจะโอเคอ่ะคงเป็นวันที่นัทสามารถอยู่ในวงการนี้ได้แล้วก็หาเลี้ยงตัวเองได้หาเลี้ยงพ่อแม่ได้ด้วยเมื่อกี้เราฟังเรื่องราวของเพื่อนๆเคยคิดไหมคะว่าบางทีอ่ะสิ่งที่เราตั้งไว้อ่ะอะไรจะเกิดขึ้นในวันเวลาที่ผ่านไปเราไม่รู้อ่ะ
ไม่กลัวเหรอว่ามันอาจจะมีวันที่เราไม่มีโอกาสทำในบางสิ่งที่เราตั้งใจนัดรู้ไหมว่ามีคนเยอะมากอยากเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้น้องๆก็เห็นนะว่าเขาแย่งชิงเขาพยายามจะแสดงทุกสิ่งทุกอย่างจนได้มาเป็น12คนที่นั่งอยู่ตรงนี้พี่ถึงถามว่าอย่างนี้ไม่เรียกว่าประสบความสำเร็จอีกหรือใช่ปะคะคือพี่ว่าความสำเร็จของแต่ละคนน่ะมันมีขีดเส้นที่แตกต่างกันเพียงแต่พี่แค่คิดขึ้นมานิดนึงว่าจริงๆแค่นัดไม่กล้าบอกเขาเท่านั้นเองน้องคิดว่า12คนนี้ได้มาง่ายหรอไม่ง่ายเลยนะเพราะพี่รู้ว่าทุกคนจะต้องมีความพยายามอย่างสูงสุดจริงๆสักนิดอะค่ะคำหนึ่งที่แม่พวกบางจะพูดบ่อยคือฝันให้ไกลไปให้ถึงมันก็ดีแต่ตอนนี้ฝันให้ใกล้แล้วน้องมาได้รู้ไงเพราะนั้นถ้าฝันให้ใกล้แล้วมาได้แล้วอะเป็นพี่จะโชว์ไม่ว่าพ่อจะอยากฟังไหมพี่จะบอกใช่แล้วอันหนึ่งคือวันนี้พี่ว่ามันเป็นเรื่องของความคาดหวังนัดคาดหวังว่าถ้านัดบอกออกไปแล้วนัดกลัวว่าถ้าเกิดสิ่งที่ตอบกลับมามันไม่เป็นอย่างใจแล้วเราก็จะเสียใจหนักขึ้นแต่ถ้าเป็นพี่นะพี่แค่อยากบอกพี่ไม่ได้คิดว่าคุณพ่อจะแสดงออกยังไงแต่พี่เชื่อมั่นว่าคนเป็นพ่อต้องดีใจใช่พ่อแต่ละคนอาจจะมีการแสดงออกที่ต่างกันแต่สิ่งที่เราเป็นลูกเราอยากทำให้พ่อภูมิใจก็ได้ทำไงค่ะทำแล้วพ่อจะภูมิใจแค่ไหนหรือพ่อจะแสดงออกถึงความภูมิใจยังไงเฮ้ยเราก็ได้ทำไงค่ะพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าน้องไปตามความฝันของพ่ออะน้องจะได้ภูมิใจกับตัวเองขนาดนี้หรือเปล่าด้วยนะพี่ว่าในความฝันของทุกคนมีอะค่ะแล้วพี่เชื่อว่าเยอะมากเลยอะที่ลูกคือที่สานฝันของพ่อแม่แต่ในที่สุดแล้วมาทำตามฝันของเราก็ไม่เห็นแย่เลยและคำที่บอกกันเสมอคือสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องตอนนี้เศร้าหนูไม่ฟ้องเขาแน่ๆเพราะหนูรู้สึกว่าพ่อไม่ต้องมารับรู้เรื่องความทุกข์ของหนูแต่ตอนที่หนูมีความสุขหนูน่าจะบอกสักนิดนึงแต่สุดแท้แต่นะคะแล้วแต่นัดแหละแต่พี่อ้อยแค่รู้สึกว่าวันนี้เลือดของเขาก็อยู่ในตัวเราวันนี้เราพาตัวของเรามาอยู่ในที่ที่ดีเรียนจบทำงานในสิ่งที่ดีและทำในแวดวงการแสดงที่เป็นความฝันของเราไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกเรื่องความสำเร็จจะประสบความสำเร็จมากมายขนาดไหนแต่ละคนแต่ละเส้นขีดไว้ไม่เหมือนกันยังไม่ได้เงิน10 ล้านเลยถือว่าไม่สำเร็จเปล่าฉันแค่เข้ามาได้อยู่ในวงการนี้และฉันเป็นนักแสดงฉันถือว่าฉันแตะเส้นความฝันแล้วเข้าใจค่ะว่านัทเองอาจจะรู้สึกว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมามันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบโถทำไมถึงพ่อถึงแบบไม่เปิดรับเราเลยนะพี่ถึงได้ถามเมื่อกี้ไงว่าเขายื่นคำขาดไหมไม่ใช่ป่ะถ้านัทอยากอยู่ในวงการแสดงนะไม่ต้องเลยไม่ส่งเรียนแล้วแต่เขาไม่นะเขาอาจจะแค่แสดงฟอร์มบางอันเช่นลงไม่ได้ว่ะเพราะฉันได้แสดงตัวออกไปแล้วว่าเธอต้องเป็นอย่างฝันของฉันแต่พี่ว่าเขาคงจะแอบขำทุกทีว่าก็ไปได้นี่และในเมื่อนัทพูดเองว่าทุกคำดูถูกคือแรงผลักดันเราต้องขอบคุณคำดูถูกของเขาต่างหากพี่ว่ามันอาจจะปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจเราก็ได้นะคะถ้าวันหนึ่งเราเกิดยกหูไปบอกว่าเราได้เข้าอยู่ในโปรเจกต์พิทเว็บแล้วหรือส่งก็หรือใดๆก็ตามที่เป็นการบอกเขาลองดูสิบางทีมันอาจจะเป็นการปลดล็อกในใจถ้าเราไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะต้องตอบกลับมาอย่างไรเพราะเรารู้นิสัยของพ่อเราใช่ป่ะว่าเขาเป็นคนยังไงก็แค่นั้นเองก็แค่นั้นเองจริงๆนะใช่ป่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตมากมันก็จะใหญ่มากเกินจริงแต่บอกฉันแค่อยากบอกพ่อฉันว่าวันนี้ฉันได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วแค่นั้นเองนะเรื่องเล็กๆไม่ได้ใหญ่ใช่บางทีเราคิดว่ามันทำยากสุดแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ฟังพี่ว่าทรมานกว่ามีโอกาสที่เขายังได้อยู่ฟังฉันจะรีบบอกเพราะสิ่งที่ทำอยู่ในวันนี้คือน้องภูมิใจกับตัวเองได้เลยนะและยังจะบอกว่าตัวเองไม่สำเร็จอีกหรอสมมติตอนนี้พ่อฟังอยู่นัทอยากจะบอกว่านัทเขามาอยู่ในโปรเจกต์พิทแบบแล้วนัทจะพูดว่าอะไรให้ซ้อมก่อนเดี๋ยวต่อสายเลยฮะ ให้พูดก่อนให้ซ้อมก่อนจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรหรอกค่ะมันเป็นการปลดล็อกในใจของเราเองบางทีหนูรู้สึกไหมว่าก่อนคุยมันดูหนักมากอะทำไมรู้สึกการกดโทรศัพท์ไปหาพ่อมันยากขนาดนี้ทำไมมันเป็นเบอร์โทรที่กดยากขนาดนี้จริงๆไม่ใช่ว่าเบอร์โทรกดยากใจของเราอันไหนสิฮัลโหลพ่อสิพูดว่าอะไรคะอยากบอกป้าว่าวันนี้นะก็ได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์พิทเว็บที่รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็มีหลายคนมากๆที่อยากได้โอกาสนี้ที่ผ่านมาตั้งใจมาก
ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไม่รู้ว่าจะทำได้ดีอย่างที่ป๋าแบบเคยคาดหวังไว้หรือเปล่าหลังจากนี้นัทก็จะทำเต็มที่ต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะป้าต้องดีใจสินัทเชื่อสิแต่ป้าอาจจะแสดงออกแค่เงียบก็ได้นะเพราะป้าเป็นเช่นนั้นเสมอพี่ยืนยันว่าไม่ว่าพ่อแม่คนไหนได้ยินอย่างเงี้ยก็ต้องดีใจด้วยกันทั้งนั้นแหละใช่ค่ะแต่การแสดงออกของพ่อแม่แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะพวกเราค่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนเราทำให้เต็มที่ค่ะและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนัดเดินทางมาในทางที่ดีที่สุดแล้วพี่อ้อยก็ฟังมาเยอะบางคนพอพ่อไม่เห็นด้วยครอบครัวแตกแยกและมักจะใช้เหตุผลนี้ทำให้ตัวเองกลายเป็นเด็กหล่อยถ้วยคนหนึ่งแต่นัดไม่ใช่วันหนึ่งต่อให้ครอบครัวไม่สมบูรณ์เหมือนใครแต่นัดก็เป็นคนสมบูรณ์คนหนึ่งที่ตามฝันของตัวเองด้วยความเต็มที่ที่สุดน้องถึงได้มานั่งตรงนี้ยินดีกับน้องด้วยนะคะนัดนะค่ะไม่ต้องโทรหาป้าก็ได้ป้าดูอันนั้นอยากฟังเรื่องของใครต่อค่ะค่ะผมจริงผมก็อยากไปสนิทกับน้องหรือเป็นแบบพี่ชายเหมือนคนอื่นๆแต่มันห่างกันไปแล้วอ่ะแล้วผมไปเห็นในคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์ว่ามีเหมือนใครไม่รู้มาคอมเมนต์ของน้องค่ะแล้วน้องก็ตอบว่าอันนี้เป็นพี่ชายของน้องมันมีช่วงหนึ่งค่ะที่เราเข้ามาทำงานแล้วเราก็กลับไปเชียงใหม่ครับตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นผมกำลังรู้สึกว่าผมสู้กับอะไรก็ไม่รู้แล้วก็รอคอยในสิ่งที่แบบเมื่อไหร่จะมาสักทีแล้วก็รู้สึกว่าในเวลาที่คนที่แบบโยนความหวังให้ผมคาดหวังกับผมเวลาที่ผมล้มมันมีแค่ผมคนเดียวในวันที่เราก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ทำตามความฝันด้วยคุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงกับการเป็นกาฟิลในวันนี้บ้างคะในวันที่ผมแบบท้อเขาก็พิมพ์ไลน์มาบอกผมคือเหมือนผมติดความเพอร์เฟกต์ผมรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ดีแย่กดดันตัวเอง